สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ Legal Tidbits Healthcare Life Sciences Industry ข้อมูลเล็กๆน้อยๆที่น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้และที่จริงแม้แต่นอกอุตสาหกรรมนะคะดิฉันพีรพันธ์ตั้งสุวรรณ Head ของ Healthcare Life Sciences Industry Group Baker McKenzie กรุงเทพครับสวัสดีครับผมปัญญวิทย์นะครับหรือว่าเรียกทาโร่ก็ได้เป็นพาร์ทเนอร์อยู่ในHealthcare Life Sciences Industry Group ที่ Baker McKenzie กรุงเทพเช่นเดียวกันครับครับสวัสดีครับผมไมเคิลเป็น Senior Associate อยู่ในกลุ่ม Healthcare Life Sciences Industry Group ที่กรุงเทพเหมือนกันค่ะพริมค่ะเป็น Regulatory Affairs Manager อยู่ในกลุ่ม Healthcare and Life Sciences ค่ะค่ะขอบคุณค่ะวันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับการอนุญาตผลิตภัณฑ์วัคซีนนะหรือว่ายาแผนปัจจุบันที่ใช้สำหรับมนุษย์แต่เป็นการอนุญาตแบบมีเงื่อนไขในสถานการณ์ฉุกเฉินนะคะเราอยากจะเรียกสั้นๆว่า EUA นะคะคือ Emergency Use Authorization เพื่อความง่ายในการพูดคุยในวันนี้ก่อนอื่นเลยอยากจะแค่อินโทรว่าเนื่องจากสถานการณ์ฉุกเฉินหรือว่ามีการโรคระบาดเกิดขึ้นเนี่ยแน่นอนว่าการใช้เวลาอนุญาตหรือการรีวิวดอสเซียของผลิตภัณฑ์ยาหรือผลิตภัณฑ์วัคซีนหรือแม้แต่ผลิตภัณฑ์อื่นๆนะคะที่เกี่ยวกับhealthcare เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะต้องใช้เวลาเต็มที่นะคะเพราะว่ากลายเป็นจะทำให้มีคนเจ็บคนตายเพิ่มขึ้นนะพิมพ์ค่ะใช่ค่ะก็ดังนั้นเนี่ยอย.เขาก็เลยออกเป็นกฎระเบียบออกมาค่ะเกี่ยวกับการขึ้นทะเบียนวัคซีนที่ใช้ในสถานการณ์แพนดมิกหรือสถานการณ์โควิดโดยเฉพาะเนี่ยค่ะก็คือจะเป็นการขึ้นทะเบียนแบบย่อๆแล้วก็อ้างถึงการขึ้นทะเบียนจากต่างประเทศนะคะโดยที่ผู้นำเข้าเนี่ยจะต้องส่งเอกสารบางส่วนซึ่งเป็นส่วนน้อยถ้าเทียบกับการขึ้นทะเบียนปกติค่ะไอ้ตัวที่บอกว่าใช้ในต่างประเทศเนี่ยหมายถึงประกาศเขาเขียนด้วยนี่ว่าจะต้องเป็นประเทศที่มีมาตรฐานทางด้านhealthcare เนี่ยค่อนข้างเข้มข้นเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือพวกเรากันเองเนี่ยน่าจะรีแลกซ์ไปได้พอสมควรว่ามันไม่ใช่ว่าถ้าเผื่อเขาอนุมัติในแบบรวดเร็วในสถานการณ์ฉุกเฉินแล้วมันจะต้องไปคอมโพรไมซ์ไอ้ตัวคุณภาพของยาแบบไม่ได้สนใจเลยเนี่ยไม่ใช่ไหมก็ยังดูเอกสารจากผู้ผลิตเป็นหลักค่ะก็คือเอกสารต้องครบถ้วนตามประกาศถึงแม้ว่าจะมีข้อยกเว้นนะคะค่ะอย่าง GMP อะไรพวกนี้มันก็ต้องมีอยู่แล้วมันไม่ใช่แบบว่าใครอะไรก็ผลิตได้อันนี้ก็มันที่จริงค่อนข้าง obvious อะแต่ว่าก็พูดไว้เผื่อหลายๆท่านที่ไม่ได้ติดตามทางนี้เนี่ยก็จะได้ทราบว่ามันก็ยังมีมาตรฐานของมันอยู่แค่เพียงแต่ว่าไม่ได้เต็มสุดๆเนาะแบบที่มันปกติแล้วเนี่ยเขาจะเคร่งครัดกันเท่านั้นเองนะคะในแง่ของเบื้องต้นครับผมว่าของ EUA ที่ของไทยที่อย.เขาประกาศออกมาเนี่ยผมว่ามันไอ้คำที่น่าสนใจสำหรับผมคือมันจะมีอันที่เขาบอกว่าหลักฐานที่ใช้ประกอบการขึ้นทะเบียนเนี่ยมันอาจจะมีประสิทธิภาพเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต่างจากกรณีทั่วไปนิดนึงคืออย.เขาก็ต้องกำหนดเองว่าจริงๆแล้วเนี่ยข้อมูลที่มันมีมันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์ 100% ครับหรือมันอาจจะจำกัดกว่าในกรณีทั่วไปที่เป็นการอนุมัติการขึ้นทะเบียนในสถานการณ์ปกติครับแต่ว่าเนื่องจากว่าอันนี้มันเป็นสถานการณ์ฉุกเฉินมันต้องนำยาเข้ามาใช้โดยรวดเร็วเนี่ยมันก็เลยต้องมีการพิจารณาเอกสารที่อาจจะเบื้องต้นมากกว่านะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็ยังคงต้องมีการพิจารณาถึงความเสี่ยงเป็น risk benefit analysis ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าอย่างที่พี่พีเรียนเมื่อกี้ว่าไม่ใช่ว่าอย.เขาจะไม่รู้เรื่องความปลอดภัยเรื่องของการประเมินความเสี่ยงมันก็ยังต้องมีอยู่เพียงแต่ว่าระดับของการพิจารณาเนี่ยอาจจะรวดเร็วมากขึ้นแล้วก็ใช้หลักฐานประกอบที่อาจจะไม่เยอะเท่าสมัยก่อนถ้ายกตัวอย่างชัดเจนแล้วเรามีบทความของเราเนาะซึ่งเดี๋ยวอาจจะแปะไว้ที่ลิงก์ข้างล่างให้เราก็เคยเล่าว่ามันไม่ใช่ว่าไม่มีเทสอะไรเลยในมนุษย์อะไม่ใช่จริงๆแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยมีการresult ของ clinical trial
ขั้น2เนาะจากประเทศต่างๆที่เป็นประเทศผู้ผลิตเนี่ยเขาก็คอมโพรไมซ์ให้เอามาใช้แต่ว่ามันไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรเลยนะคะครับคนนี้ผมว่าขออนุญาตเสริมทุกท่านนิดนึงก็คืออาจจะให้เกรดเล็กๆน้อยๆอีกนิดนึงนะครับคือจริงๆฟังดูเนี่ยเหมือนกับว่าอาจจะมีข้อสงสัยว่าเราทำอะไรของเราเองหรือเปล่าคือเราไปนั่งรีแลกซ์อะไรเรื่องพวกนี้เนี่ยแล้วมันยอมรับในมาตรฐานของเนี่ยชาวโลกหรือเปล่านะฮะอันนี้ก็ให้เกรดเพิ่มเติมว่าจริงๆemergency use authorization เนี่ยคอนเซ็ปต์ของมันจริงๆเนี่ยเราก็ทำตามมาตรฐานของ WHO นะฮะซึ่งหลายๆประเทศเนี่ยก็เอาไป adopt ใช้สำหรับวัคซีนเนี่ยนะครับที่มาเอาเข้ามาเนี่ยเพื่อจะมาสู้กับโควิด -19 pandemic ของเราเนี่ยนะครับในปัจจุบันคราวนี้พวก process หรือว่าวิธีการคิดนะครับหรือ criteria ต่างๆเนี่ยมันก็จะมาเริ่มมาจากมาตรฐานตรงนี้ซึ่งทางอย.เขาก็เอามา adopt แล้วก็มาประกาศออกมาเป็นไกด์ไลน์ของทางประเทศไทยเราเนี่ยนะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งครับวันนี้อาจจะขออนุญาตไปพูดถึงการกระจายวัคซีนด้วยแล้วกันนี่เราพูดถึงการที่เรานำเข้าวัคซีนมาแล้วในระยะเวลาที่ล่นลงนะครับคราวนี้ในการกระจายเนี่ยเนื่องจากว่าเราเนี่ยรีแลกซ์มาตรการบางอย่างเนี่ยเพื่อจะเอาวัคซีนที่จำเป็นเข้ามาก่อนเนี่ยในการกระจายวัคซีนให้กับผู้คนด้วยเนี่ยทางรัฐบาลนะฮะเขาก็จะมีคอนโทรลในเรื่องนี้เหมือนกันซึ่งมันก็เลยแปลว่าการกระจายวัคซีนเนี่ยมันก็ต้องไปในทางช่องทางนะที่รัฐบาลกำหนดพูดง่ายก็คือต้องเป็นหน่วยงานรัฐนะฮะที่ได้รับอนุญาตเท่านั้นเนี่ยที่จะมีสิทธิ์ในการกระจายวัคซีนนะให้กับคนไทยนะครับพี่ว่ากลับมาที่เมื่อกี้ฮาโลแต่ประเด็นนิดนึงว่า มันก็มีมาตรฐานของ WHO นี่นั่นอันเนี้ยจริงๆแล้วมันเริ่มตั้งแต่นานแล้วล่ะตั้งแต่ปี 2005สมัยนั้นเนี่ยบ้านเราก็ไม่ได้แตกตื่นอะไรกันมากเพราะว่าโรคระบาดบางโรคเนี่ยอันที่หนึ่งในแง่ของภูมิศาสตร์เนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับบ้านเรามากนักหรือว่าคนทั่วไปเนี่ยอาจจะไม่ได้มีโอกาสไปติดหรือติดง่ายขนาดที่แบบโควิด -19 มันเป็นนะยกตัวอย่างเช่นแบบแอนแทรกหรือว่าH1N1 สมัยนั้นหรือ MERS แม้แต่อีโบลาหรือซิก้าอะไรพวกนี้เนี่ยวัคซีนที่ใช้กับโรคเหล่านี้เนี่ยล้วนแต่ผ่านการอนุมัติแบบที่เขาเรียกว่า EUA ทั้งสิ้นนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องตกอกตกใจว่าอันนี้มันจะไป compromise quality หรืออะไรมากมายขนาดนั้นมันทำกันอยู่แล้วแล้วก็เราต้องคิดสภาพว่าถ้าเราอยู่กับโรคระบาดที่ร้ายแรงเนี่ยมีผลต่อชีวิตเราเลยอ่ะมันไม่ใช่แค่ไม่สบายอ่ะนะมันจะดีหรือจะไม่ดีถ้าเรามีผลิตภัณฑ์วัคซีนยกตัวอย่างที่มันก็จะได้ผ่านการทดสอบในมนุษย์มาแล้วว่ามันได้ผลน่ะใช่ไหมอันนี้ก็เป็นหลักการของ risk benefit ซึ่งมันไม่ใช่แค่เกิดตอนนี้หรอกมันมีอยู่เป็นหลักการในการที่เขานำยาออกมาลอนช์ในตลาดทุกประเภทอยู่แล้วนะคะมันไม่ใช่ว่าแบบมันจะทุกคนกินแล้วจะได้ผลเหมือนกันหมด 100% เป๊ะๆอะไรเงี้ยมันใช่นะคะเพราะฉะนั้นก็จะได้ทำความเข้าใจในแง่ของที่มาที่ไปของมันด้วยเรื่องการมอนิเตอร์ความปลอดภัยพิมพ์ว่าไงนะการใช้ยาก็คือต้องมีการติดตามผลนะคะว่าใช้ไปแล้วคนที่ใช้สมมติตามที่เราเห็นกันเลยค่ะหรือว่าถ้ามีใครใช้แอปหมอพร้อมเนี่ยเขาจะมีข้อมูลขึ้นเลยว่าคนนี้ฉีดวัคซีนเข็มที่ 1ให้ใส่อาการเข้าไปว่าอาการที่เกิดขึ้นหลังจากอาการข้างเคียงที่เกิดขึ้นหลังจากการฉีดวัคซีนเป็นยังไงบ้างแล้วก็ผู้นำเข้าหรือว่าผู้ใช้ยาเนี่ยจะต้องมีการบันทึกข้อมูลเพื่อที่จะส่งให้กับอย.เป็นหลักฐานนะคะว่าคุณนำเข้ามาเท่าไหร่และใช้ไปเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ค่ะก็คือจะมีข้อมูลที่เกี่ยวกับการติดตามความปลอดภัยของการใช้ยาเป็นหลักที่จะต้องจัดทำรายงานส่งให้กองยาทุกเดือนนะคะคือเราไม่ได้บอกว่าอันนี้มันจะแบบต้องมา repress การนำเข้ายาหรือการมอนิเตอร์การใช้ยาในอนาคตนะเพราะว่าสถานการณ์มันไม่เหมือนกันแต่ว่าจริงๆแล้วโดยทั่วไปพูดได้เลยว่า
ถ้าคุณโหลดหมอพร้อมเนี่ยการที่มีข้อมูลแจ้งมาเกี่ยวกับเป็น adverse effect ได้อะไรที่เกิดขึ้นกับตัวเราเองอะไรที่ไม่เกิดขึ้นมันมีอาการเยอะแยะไปหมดเช่นคุณเวียนหัวหรือเปล่าคุณเป็นไข้หรือเปล่านี่นั่นกี่วันอะไรพวกนี้เราต้องรีพอร์ตไปจริงๆแล้วต้องถือได้ว่ามันให้การความประเมินความปลอดภัยเหล่านี้เนี่ยมากกว่าที่กรณีเราใช้ยาอื่นในสถานการณ์ปกติอีกนะคะแน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยอีกหน่อยมันก็อาจจะเป็นข้อมูลหรือว่าช่องทางเพราะว่าเราตอนนี้มีดิจิทัลเอจคือใช้แอปใช้อะไรพวกนี้ได้เยอะแยะอีกหน่อยมันก็อาจจะมองโลกในแง่ดีก็คืออีกหน่อยจะเป็นอะไรที่functional ในอนาคตก็ได้ถึงแม้ว่าจะเป็นในกรณีที่ไม่อยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉินนะคะดิฉันเองอยากจะพูดอีกนิดเดียวว่าสาเหตุที่เขาพูดว่ามันต้องมีเงื่อนไขเนี่ยนะคะความต่างของการอนุมัติแบบมีเงื่อนไขและก็การอนุมัติปกติเนี่ยสำคัญอย่างยิ่งอย่างหนึ่งเลยก็คือว่าการที่หน่วยงานของรัฐซึ่งกรณีนี้ก็คืออย.เนี่ยจะยกเลิกการให้ใบอนุญาตวัคซีนหรือยาที่ได้รับการอนุมัติในแบบ EUA เนี่ยเขาจะยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้อันนี้คือข้อดีของมันนะคะ as opposed to ว่าถ้าเป็นกรณียาปกตินะคะโอ้โหเขาจะมีขั้นตอนเยอะแยะมากมายเลยเนื่องจากว่ามันก็จะกระทบกับคนเยอะด้วยกันถูกไหมพริมค่ะการยกเลิกทะเบียนสำหรับยาในสถานการณ์ปกติคือหมายถึงว่ายาที่ขึ้นทะเบียนโดยช่องทางปกติเนี่ยค่ะก็คืออย.ก็จะมีวิธีการพอสมควรในการยกเลิกอย่างเช่นว่าจะต้องมีผลการศึกษาหรือว่ามีหลักฐานว่ายานั้นน่ะมีความเสี่ยงมากกว่ามีประโยชน์อย.ก็จะทำการออกประกาศคือประชุมคณะกรรมการแล้วก็ออกประกาศออกมาว่ายาที่มีingredient ตัวนี้หรือว่ามีactive ingredient ตัวนี้ถือว่าเป็นยาที่ห้ามผลิตห้ามนำเข้าห้ามขายก็คือจะเป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างใช้เวลาอยู่พอสมควรค่ะขอบคุณค่ะพิมพ์ค่ะก็มาถึงตอนท้ายของคลิปของเราแล้วนะคะจะสรุปอีกนิดเดียวค่ะว่าการที่อย.จะอนุมัติแบบที่เราเรียกว่า EUA เนี่ยก่อนอื่นแน่นอนมันต้องเป็นภาวะไม่ปกติถูกไหมคะจะต้องมีภาวะโรคระบาดเกิดขึ้นและวัคซีนณขณะนั้นเนี่ยซึ่งก็เหมือนที่เราประสบกันมาเมื่อปีที่แล้วนะคะไม่มีอยู่เลยในตลาดนะคะเสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็ต้องดูด้วยว่าการที่จะนำวัคซีนที่จะเข้าข่ายได้รับอนุมัติแบบ EUA เนี่ยมันจะต้องมีหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าอาจมีประสิทธิภาพนะคะถึงแม้ว่าไม่ได้สมบูรณ์ 100% แบบกรณีปกตินะคะอันนี้ที่เมื่อกี้ไมเคิลได้พูดไปนะคะอีกข้อหนึ่งซึ่งสำคัญมากๆเลยนะคะก็คือการประเมินความเสี่ยงแล้วก็ประโยชน์ risk benefit ที่เมื่อกี้คุยกันเล็กน้อยนะคะว่ามันจะต้องมีประโยชน์มากกว่าความเสี่ยงนะคะอยู่ในระดับที่รับได้นะคะอันอื่นๆเราก็ได้แตะประเด็นไปแล้วไม่ว่าจะเป็นการใช้ reference ของต่างประเทศหรืออะไรก็แล้วแต่เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าLegal Tidbits Healthcare Life Sciences Industry Group ของเราในวันนี้จะมีประโยชน์ต่อท่านไม่มากก็น้อยนะคะแล้วเราจะนำเสนอหัวข้ออื่นในโอกาสต่อไปขอบคุณมากนะคะวันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ